ในงานประชุมเศรษฐกิจระหว่างประเทศเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กในรัสเซียที่มีหลายประเทศพันธมิตรของรัสเซียเข้าร่วมนายแอนตานซิลูอานอฟรัฐมนตรีคลังรัสเซียกล่าวบนเวทีว่าประเทศตะวันตกกำลังยิงตัวเองตายด้วยการคว่ำบาตรรัสเซียและว่ารัสเซียได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งใน4ประเทศเศรษฐกิจชั้นนำของโลกในแง่ของความเท่าเทียมของอำนาจซื้อธนาคารโลกระบุเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่ารัสเซียกลายเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ4ของโลกในปี 2564 แซงหน้าทั้งญี่ปุ่นและเยอรมนีตามตัวเลขที่แก้ไขซิลูอานอฟกล่าวระหว่างเสวนาในหัวข้อเกี่ยวกับเศรษฐกิจรัสเซียว่าเขาคิดว่าการคว่ำบาตรเป็นตัวการที่ทำให้เศรษฐกิจของประเทศตะวันตกย่ำแย่การประกาศใช้มาตรการคว่ำบาตรรัสเซียเปรียบได้กับพวกเขาหยิบปืนยิงเท้าตัวเองเศรษฐกิจของพวกเขาซบเซาแต่เศรษฐกิจของเราเติบโตขึ้นและขยายตัวยิ่งขึ้นผลิตภัณฑ์มวลรวมหรือ GDP ของรัสเซียขยายตัว 3.6% ในเดือนเมษายนของปีที่แล้วกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF คาดว่าเศรษฐกิจรัสเซียจะเติบโตเร็วกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วทั้งหมดในปี 2567 โดยคาดว่า GDP จะขยายตัวที่ 3.2% ขณะที่คาดการอัตราการเจริญเติบโตของสหรัฐอยู่ที่ 2.7%อังกฤษ 0.5% เยอรมนี 0.2% และฝรั่งเศส 0.7% ซิลูอานอฟกล่าวเสริมว่ารัสเซียได้เรียนรู้ที่จะเอาชนะสถานการณ์ที่ปั่นป่วนและยากลำบากที่สุดในเศรษฐกิจโลกเช่นการระบาดของโควิดและการคว่ำบาตรต้องขอบคุณนโยบายการเงินและงบประมาณที่มีประสิทธิภาพของรัสเซียนอกจากนี้อัตราเงินเฟ้อก็ยังอยู่ในระดับที่น่าพอใจโดยนางเอลวิรา นาบิลลินาผู้ว่าการแบงก์ชาติรัสเซียซึ่งเข้าร่วมงานด้วยกล่าวว่าได้ตั้งเป้าหมายอัตราเงินเฟ้อไว้ที่ 4% ในเดือนเมษายนส่วนดัชนีราคาผู้บริโภคทรงตัวอยู่ที่ 7.8% ในช่วง2 ปีที่ผ่านมาประเทศตะวันตกมุ่งเป้าไปที่รัสเซียด้วยการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนด้วยการตัดรัสเซียออกจากระบบการเงินที่ใช้เงินสกุลดอลลาร์จำกัดการค้าและการอายัดทรัพย์สินที่เป็นของธนาคารกลางรวมถึงคว่ำบาตรพลังงานจากรัสเซียซึ่งส่งผลให้ราคาพลังงานพุ่งสูงขึ้นขณะที่รัสเซียเปลี่ยนการค้าไปยังเอเชียและพยายามละทิ้งเงินสกุลดอลลาร์ในการค้าและใช้สกุลเงินประจำชาติแทนอีกทั้งยังได้จะตั้งกลุ่มบริกส์ขึ้นมาเพื่อถ่วงดุลอำนาจจากโลกตะวันตกลดการผูกขาดเงินดอลลาร์สหรัฐปลดแอกชาติต่างๆที่เป็นทาสทางเศรษฐกิจและการเงินของสหรัฐทั้งนี้บริกส์จะสร้างเงินสกุลใหม่ขึ้นมาเพื่อลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐในการทำการค้ารวมถึงการเป็นเงินสำรองระหว่างประเทศเชื่อว่าเงินสกุลใหม่ที่ชาติสมาชิกบริกส์จะนำมาใช้นั้นจะสั่นคลอนการผูกขาดของดอลลาร์สหรัฐและการเป็นเจ้าโลกทางด้านเศรษฐกิจและการเงินของสหรัฐอย่างแน่นอนการขยายตัวของบริกส์จะเป็นการกำเนิดระเบียบโลกใหม่หลายขั้วอย่างแท้จริงให้หลุดพ้นจากโลกขั้วเดียวที่ครอบงำโดยสหรัฐซิลูอานอฟรัฐมนตรีคลังรัสเซียเผยด้วยว่าบริกส์กำลังตรวจสอบความเป็นไปได้ในการหาระบบการชำระเงินแบบใหม่ที่ใช้บล็อกเชนทั่วไปใช้แทนระบบสวิฟที่ครอบงำโดยตะวันตกการจัดหาทางเลือกใหม่เป็นเป้าหมายสำคัญเนื่องจากการชำระหนี้ด้วยเงินดอลลาร์สหรัฐในปัจจุบันก่อให้เกิดความเสี่ยงอย่างมากสำหรับผู้เข้าร่วมการค้าโลกส่วนทางด้านประธานาธิบดีปูตินกล่าวในที่ประชุมเศรษฐกิจระหว่างประเทศเช่นกันว่าส่วนแบ่งของเงินรูเบิลในการค้ากับต่างประเทศยังคงเติบโตขณะที่การชำระเงินในสกุลของประเทศที่ไม่เป็นมิตรกำลังลดลงสำหรับคำว่าไม่เป็นมิตรนั้นหมายถึงประเทศที่บังคับใช้มาตรการคว่ำบาตรทางการเงินอย่างรุนแรงต่อรัสเซียเพื่อตอบสนองต่อความขัดแย้งในยูเครนปูตินยังเน้นย้ำด้วยว่ากลุ่มบริกส์กำลังพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการชำระเงินของตนเองโดยไม่ขึ้นอยู่กับทางเลือกของชาติตะวันตกกลุ่มประเทศบริกส์กำลังหาทางเพื่อจัดตั้งระบบการชำระเงินที่เป็นอิสระซึ่งไม่อยู่ภายใต้แรงกดดันจากภายนอกการเมืองและการฉ้อโกงทั้งนี้ปูตินยังกล่าวยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกคนเข้าสู่กลุ่มเศรษฐกิจเขาบอกว่าจะทำทุกอย่างตามอำนาจที่มีเพื่อเพิ่มสมาชิกใหม่เข้ากลุ่มบริกส์ประเทศผู้ก่อตั้งกลุ่มบริกส์ได้แก่บราซิลรัสเซียอินเดียและจีนได้จัดการประชุมสุดยอดครั้งแรกในปี 2552 โดยมีแอฟริกาใต้เข้าร่วมกลุ่ม1 ปีต่อมาอียิปต์อิหร่านเอธิโอเปียซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เข้าร่วมกลุ่มบริกส์เมื่อต้นปีนี้
โดยมีอีก 44 ประเทศ เช่น บรูไน กัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และไทย อีกทั้งมีรายงานว่าเวียดนามก็แสดงความสนใจในการเข้าร่วมกลุ่ม BRICS ด้วย ปัจจุบัน BRICS มีประชากรรวมกันประมาณ 3.5 พันล้านคน โดยมีมูลค่าเศรษฐกิจรวมกันกว่า 28.5 ล้านล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 28% ของเศรษฐกิจโลก มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ